สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวม5ซีรีส์มาใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้นะหรืออยากจะสนับสนุนช่องของแอดก็สามารถกดที่ปุ่มขอบคุณตรงใต้คลิปนี้ได้เลยถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่กระแสตอบรับดีมากๆเลยในตอนนี้ซึ่งนั่นก็คือเรื่องลาโยกที่ได้พระเอกหนุ่มหล่อสุดฮอตอย่างจางหลิงเฮ่อมาประกบคู่กับนางเอกสาวสวยตาโตอย่างเถียนซีเว่ยซีรีส์ความรักแนวสงครามที่มีปมเบื้องหลังในอดีตของครอบครัวพวกเขาซอนยูเล่าเรื่องราวของหญิงสาวสู้ชีวิตจากครอบครัวเคียงหมูที่พ่อแม่ถูกโจรป่าฆ่าตายทำให้เหลือแค่เธอกับน้องสาวอ่อนแอขี้โรคอีกทั้งยังถูกคู่มั่นที่ครอบครัวเธอส่งเรียนจนจบขอถอนมั่นและหาว่าเธอเป็นตัวซวยเพื่อหาเลี้ยงตัวเองและน้องทำให้เธอต้องรับช่วงต่อจากพ่อในการเชือดหมูขายกระทั่งบังเอิญได้ช่วยชีวิตเขาอูอันโหเสียเจิงแม่ทัพผู้เก่งกาจที่ว่ากันว่าเป็นยมบาลกระหายเลือดฆ่าล้างบางได้อย่างโหดเหี้ยมที่เขานอนจมในกองหิมะได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงพากลับมารักษาที่บ้านแบกผู้ชายแล้วหนึ่งถึงแม้จะถูกคัดค้านจากลุงกับป้าว่าไม่มีเงินรักษาแต่พอผู้รอเธอเลยไม่ท้อแถมยังบอกจะฆ่าหมูรักษาผู้ไปอีกสู้เขาหญิงเมื่อพระเอกฟื้นจึงปิดบังตัวตนว่าเป็นผู้คุมภัยและได้แต่งงานปลอมๆกับเธอเพื่อตอบแทนบุญคุณช่วยชีวิตแต่กลับมีนักฆ่าหมายเอาชีวิตนางเอกเพื่อต้องการของบางอย่างที่เป็นของพ่อเธอในอดีตซึ่งนางเอกไม่เคยรู้มาก่อนแต่พระเอกรู้ว่าเป็นคนของราชสำนักและเรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อนางเอกรวมถึงการตายของพ่อเขาในอดีตดังนั้นเขาจึงอยู่ข้างกายเธอเพื่อสืบเรื่องนี้อย่างลับๆรวมถึงปกป้องเธอจากอันตรายที่ความใกล้ชิดได้กลายเป็นความรักสุดอบอุ่นที่แม้ทั้งคู่จะสูญเสียครอบครัวไปแต่พวกเขากลับเติมเต็มกันและกันได้เป็นอย่างดีซึ่งก็ขยันปล่อยซีนหวานมาล่อคนดูตั้งแต่ต้นเรื่องท้ายมาจะดราม่าหนักหน่วงไหมก็ต้องตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องนี้นางเอกของเราถึกและบึกบึนมากแบกหมูเก่งแบกผู้ชายก็เก่งต่อสู้เก่งและยังฆ่าหมูเลี้ยงผู้เก่งด้วยนะเพื่อผู้เชือดหมูวันละ200ตัวก็ยังได้แบบนี้ท่านโหของเราจะไม่รักยังไงไว้เปมาเปกลับไม่โกงอ่อนแอต่อหน้าเมียแต่รับหลังก็ซัพพอร์ตเมียเก่งเรื่องนี้สนุกมากใครยังไม่ดูก็ไปดูกันค่ะสามารถรับชมได้ทาง VTV และ iQIYI เรื่องนี้มีภาคไทยนะเรื่องต่อมาค่ะพึ่งพารักพักพิงฝันที่ได้คู่พระนางอย่างเฉินเฟยหวีมาประกบคู่กับซุนเชียนเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรักยุค70ที่ละมุนมากเล่าเรื่องราวของสังคมโรงงานยุค70ที่ผสมผสานระหว่างความรักความฝันความกดดันทางสังคมความแตกต่างระหว่างชนชั้นรวมถึงการแข่งขันของผู้คนเมื่อหญิงสาวจิตใจดีและไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆเธอทำงานเป็นพนักงานในฝ่ายผลิตของโรงงานทอผ้าฝ้ายที่ตั้งใจและทุ่มเทสุดกำลังเพื่อเป็นพนักงานดีเด่นเพราะหวังจะได้รับโอกาสในการเสนอชื่อเข้าเรียนมหาลัยซึ่งเธอมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเขียนแต่ไม่ว่าเธอจะพยายามขนาดไหนก็ไม่เคยได้รับโอกาสสักครั้งเพราะถูกขัดขวางจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานกระทั่งได้พบกับเขาชายหนุ่มจิตใจดีที่เขาแอบชอบเธอมาตั้งแต่ตอนเด็กแต่พอครอบครัวเกิดเรื่องและยายเสียชีวิตเขาจึงถูกส่งตัวไปที่อื่นหลายปีต่อมาเขากลายเป็นทหารดีเด่นต้นแบบของฟาร์มป่าไม้และถูกเลือกให้กลับมาเยี่ยมครอบครัวแทนเพื่อนช่วงตรุษจีนแต่กลับเจอพายุฝนถล่มบ้านพักพนักงานของโรงงานเขาช่วยเหลือคนเหล่านั้นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้ความจำเสื่อมกลายเป็นฮีโร่ของคนในโรงงานนางเอกอาสาเป็นตัวแทนของโรงงานดูแลเขาเพื่อหวังได้โควตาเข้าเรียนเรียกว่าทุ่มเทสุดกำลังตั้งแต่การใช้ชีวิตรวมถึงการกินอยู่ยอมควักเงินที่เก็บไว้เรียนเพื่อให้ผู้ชายได้กลับมาเป็นปกติเร็วๆแต่ก็ยังผิดหวังอยู่ดีอีกทั้งยังรู้มาว่าเพื่อให้เธอได้เรียนต่อพี่ชายไม่ยอมกลับมาแต่งงานเพราะต้องสละห้องให้เธอดังนั้นจึงพักเป้าหมายไว้ก่อนและตัดสินใจยื่นข้อเสนอแต่งงานปลอมๆกับพระเอกเพื่อย้ายออกไปแต่เธอหารู้ไหมว่าเธอคือรักแรกและรักเดียวของเขาพระเอกของเราก็รีบตกลงเลยไม่ว่าเธออยากทำอะไรก็ไม่เคยขาดแถมขยันข้างรักเธอทุกวันแสนดีที่หนึ่งซัพพอร์ตกันดีมากเขาทำให้เธอรู้ว่าต่อให้ทั้งโลกจะโหดร้ายกับเธอแค่ไหนแต่เขาคือความอบอุ่นปลอดภัยและเป็นความโชคดีที่สุดของเธอสามารถรับชมได้ทาง VTVเรื่องต่อมาที่ว่าการแห่งพิรุณโปรยที่ได้คู่พระนางเคมีดีอย่างโจอี้หรานมาประกบคู่กับเป่าซังเอินซีรีส์ย้อนยุคแฟนตาซีแนวยุทธภพที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของชายเจ้าจากหุบเขาลั่วอิงสำนักฝ่ายธรรมะหญิงสาวที่ปรารถนาเพียงใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและไร้กังวลแต่เพราะการจากไปของอาหญิงเพื่อช่วย6สำนักให้พ้นจากอันตรายจึงยอมต่อสู้เพียงลำพังเพื่อกำจัดจองมานเนี่ยหงเฉิงจนชื่อเสียงเรื่องลือแต่สิ่งที่นางเอกเห็นคือภาพของคนนอนป่วยติดเตียงและจบชีวิตอย่างน่าเวทนาไร้เมตตาจาก6สำนักทำให้ในรุ่นต่อมานางเอกถูกส่งไปฝึกวรยุทธ์ตามธรรมเนียมของทุกสำนักที่สืบทอดกันมากว่า200 ปีและได้พบกับเขานายน้อยลัทธิมารแห่งฝ่ายอธรรมที่เพราะการยังชิงอำนาจภายในทำให้ตระกูล
ลของเขาถูกฆ่าล้างดังนั้นจึงหลบหนีมายังฝ่ายธรรมะเก็บซ่อนตัวตนใช้ชื่อฉางหนิงบุตรชายของตระกูลช้างซ่อนความเก่งกาจเอาไว้และแซงทำเป็นคนอ่อนแอขี้โรคเพื่อรอวันแก้แค้นทั้งคู่ถูกพามายังสำนักฝึกยุทธพระเอกวางแผนเข้าใกล้เธอเพื่อจุดประสงค์บางอย่างแต่ยายน้องของเราก็ไม่ได้โง่นะต่างคนต่างฉลาดและรู้ทันกันต่อมาพวกเขาเริ่มพบว่าสำนักแห่งนี้ที่ยุทธภพต่างบอกว่ามีชื่อเสียงและคุณธรรมกลับมีคนของลัทธิมารแฝงตัวอยู่รวมถึงการแอบฝึกวิชาลับต้องห้ามใช้ประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประโยชน์ส่วนตนรวมมือกับลัทธิมารทำร้ายคนกันเองและอาจเกี่ยวข้องกับการตายของอาหญิงเธอจึงเริ่มสืบเรื่องนี้อีกครั้งซึ่งก็มีเขานายน้อยลัทธิมารคอยแสดงความรักแบบไม่ต้องบอกรักอยู่ไม่ห่างหวงเก่งทำตัวเป็นไม้ช็อตยุงที่ช็อตทุกคนที่เข้าใกล้นางเอกถึงแม้จะอยู่คนละฝ่ายแต่ใจมันอยู่ที่เธอแล้วเนาะทำไงได้ตามไปลุ้นกันนะคะว่าความรักและความแค้นครั้งนี้พวกเขาจะยุติเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างไรเรื่องนี้เคมีพระนางดีมากค่ะเขาหยอดกันตลอดไม่ว่าสถานการณ์ไหนหวานซะทั้งในจอและนอกจอเลยสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาวันที่เปล่งประกายของสองเราเรื่องนี้นำแสดงโดยหวงจิงหวีกวนเซียวถงและหวังเทียนเฉินซีรีส์แนวความรักมิตรภาพที่ให้กินอายในยุค 90 เล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มสาวจากครอบครัวโรงงานฐานการผลิตดินปืนระดับแนวหน้าของประเทศของเมืองแห่งหนึ่งในปี 1990 ที่พวกเขารู้จักกันเพราะครอบครัวทำงานในโรงงานซึ่งก็มีพระเอกเด็กหนุ่มหัวหน้าแก๊งที่อาศัยอยู่กับย่าเสียเลยเด็กเนิร์ดเรียนดีและเธอหญิงสาวสายลุยที่ผู้ชายไม่กล้าหือพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมที่ได้หล่อหลอมจนเกิดเป็นความรักความผูกพันของมิตรภาพการเรียนรู้ทางสังคมครอบครัวที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาติรวมถึงการปลูกฝังค่านิยมความรักบ้านเกิดแต่ทั้งต้องแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตในวัยมหาลัยและวัยทำงานเพื่อตามหาความฝันที่มันต้องผ่านทั้งทุกข์และสุขในสังคมที่พวกเขาไม่คุ้นเคยจนมันได้ค่อยๆหล่อหลอมให้พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่พร้อมจะเผชิญกับอุปสรรคอย่างไม่เกรงกลัวตามไปลุ้นกันนะคะว่าเส้นทางชีวิตแบบไหนกันนะที่พวกเขาจะเลือกเดินสามารถรับชมได้ทางiQIYIเรื่องนี้มีภาคไทยเรื่องสุดท้ายค่ะกุหลาบผลิบานในหัวใจเรื่องนี้ได้คู่พระนางอย่างหลิวอีหนิงมาประกบคู่กับหวังจูเหวินเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดมุมมองความรักหลายรูปแบบในวัยทำงานถ่ายทอดเรื่องราวของสาวสวยคนหนึ่งที่ไม่อินกับความรักเพราะตั้งแต่เด็กจนโตเธอเห็นมุมมองความรักผ่านการถูกหักหลังเป็นส่วนใหญ่มีผู้ชายหลายคนที่ต่อหน้ารักกันดีกับแฟนแต่ลับหลังกลับไปจีบผู้หญิงคนอื่นเธอคิดว่าผู้ชายเหล่านั้นเหมือนระเบิดเวลาหากปล่อยผู้หญิงไว้ข้างกายเขานานๆจนเกิดระเบิดก็จะได้รับบาดเจ็บไปทั้งตัวแค่ต้องเปิดเผยท่าแท้ของคนเหล่านั้นต่อหน้าพวกเธอจึงจะทำให้ผู้หญิงเหล่านั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจจะทำหน้าที่กระชากหน้ากากผู้ชายที่หลอกลวงในความรักโดยการเข้าหาเป้าหมายเหล่านั้นใช้ตัวเองแสดงเป็นเหยื่อล่อในความสัมพันธ์เพื่อหวังเพียงว่าจะเจอคนที่สิ่งล่อไม่ทำให้เขาหวั่นไหวและจบสวยเหมือนในละครแต่คู่รักที่ถูกเธอทดสอบส่วนใหญ่นั้นก็เลิกรากันไปกระทั่งเธอได้พบกับเขาหนุ่มหล่อเจ้าของร้านซื้อขายของแบรนด์เนมที่ทำให้เธอคิดว่าเขาไม่เหมือนกับคนอื่นเขาค่อยๆใช้ความเอาใจใส่ก้าวเข้ามาในหัวใจเธอชายที่ให้ความสำคัญกับการกระทำมากกว่าคำพูดและยังเป็นคนแรกที่วิจารณ์สิ่งที่เธอเคยทำกับเพื่อนเขาว่าเป็นสิ่งที่ผิดเพราะมันเป็นวิธีการสร้างหลักฐานแบบตั้งใจเพื่อต้องการให้ผลลัพธ์เป็นอย่างที่เธอต้องการทำให้เธอได้ทบทวนตัวเองและค่อยๆเอาชนะความไม่มั่นใจในความรักเรียนรู้จากเขาและคนรอบข้างผ่านมุมมองความรักหลากหลายรูปแบบที่มีทั้งทุกข์และสุขซึ่งพวกเขาก็ได้จับมือกันเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกันใครชื่นชอบเคมีคู่นี้ก็ไปติดตามรับชมได้ทาง VTV และนี่ก็คือซีรีส์มาใหม่ที่แอดรวบรวมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันมีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนนอกเหนือจากนี้อยากแนะนำก็มาเม้นต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย